สงครามสงครามอีกแล้วทำไมถึงจะต้องมีสงครามอะไรมากมายขนาดนี้แล้วจะต้องมีสงครามเรื่อยๆรู้ป่ะเพราะนี่มันคือหนทางเดียวแล้วค่ะที่สหรัฐอเมริกาจะสามารถรักษาอำนาจและเงินบนเครือข่ายที่เขาเรียกว่า proof of weapon หรือว่าเครือข่ายที่มีอาวุธสงครามหนุนหลังของสหรัฐอเมริกาได้บางคนคิดนะว่าสงครามมันเกิดไกลถึงตรงนู้นอะมันเกี่ยวกับเราหรือเปล่ามันเกี่ยวกับเราแน่นอนค่ะเพราะว่าเขาตีกันตรงนู้นความรุนแรงอยู่ตรงนู้นมันสะเทือนมาถึงเราแน่โดยเฉพาะอย่างแรกเลยนะที่เราจะโดนสะเทือนก็คือเงินในกระเป๋าเราค่ะโดยเฉพาะใครที่เป็นนักลงทุนนะคะฝ่ายที่เลือกสินทรัพย์เนี่ยมีผลกระทบมากๆเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยต่อให้มีหรือไม่มีสงครามก็ตามใครที่ถือสินทรัพย์ของคนที่เป็นฝ่ายเรืองอำนาจหรือว่าคนที่เป็นฝ่ายชนะมีโอกาสรวยมากกว่าอย่างน้อยก็รวยง่ายกว่ายกตัวอย่าง S&P 500 ตลาดของสหรัฐอเมริกาเห็นไหมว่าเกือบ100 ปีที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนดีมากขนาดไหน10% ต่อปีนะคะมันเป็นเพราะว่าอะไรมันเป็นเพราะว่าบริษัทของสหรัฐอเมริกาคือทรงคุณภาพมากๆทำกำไรทำรายได้ได้ดีเลิศเลยได้ผลตอบแทนที่ดีขนาดนั้นส่วนหนึ่งมันก็ใช่นะแต่อีกส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าเพราะสหรัฐอเมริกาคือประเทศที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกด้วยนี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเล่าให้ฟังตั้งแต่สหรัฐอเมริกาสามารถมาเป็นผู้เล่นอันดับ1เบอร์ 1ของโลกได้ยังไงแล้วทำไมช่วงนี้สหรัฐอเมริกาถึงดิ้นแรงจัดตั้งแต่ไปลากตัวผู้นำเวเนซุเอลาหรือว่าสั่งให้ผู้นำอิหร่านไปเกิดใหม่เลยก็ได้บอกเลยว่าถ้าเกิดเราอยากจะดูเกมนี้ให้รู้เรื่องมากขึ้นสนุกมากขึ้นเราจะต้องรู้ก่อนนะว่า The Players ผู้เล่นตัวจริงในเกมเป็นใครมีใครบ้างสนับสนุนข้อมูลคลิป The Players ผู้เล่นตัวจริงในเกมของโลกใบนี้กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันได้ง่ายมากๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันหรือว่าที่อยากจะให้ทำมากที่สุดคือกด Subscribe เอาไว้ให้เลยนะคะเผื่อ Sai ลงคลิปคราวหน้าเราจะได้เจอกันไงดีไหมขอบคุณค่ะคลิปนี้เราจะเริ่มต้นกันที่กติกาโลกที่สหรัฐอเมริกาวางเอาไว้นะคะที่เรียกว่า proof of weapon หรือเครือข่ายที่มีอาวุธสงครามของสหรัฐอเมริกาเป็นตัวหนุนหลังมันเวิร์กยังไงคือมันเวิร์กอย่างนี้ค่ะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีกองทัพคุณอยากจะมีอาวุธสงครามแล้วก็คุณต้องยอมรับเงื่อนไขของสหรัฐอเมริกาข้อมูลจาก Stockholm International Peace Research Institute นะคะบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยขายอาวุธสงครามให้กับประเทศทั่วโลก103 ประเทศจากทั้งหมด195 ประเทศนะคะทำให้มันเกิดเป็นเครือข่าย proof of weapon หรือว่าความสัมพันธ์แบบอาวุธสงครามหน้าตาแบบนี้ซึ่งเวลาที่ใครมาซื้ออาวุธสงครามกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันก็จะต้องมีเงื่อนไขค่ะว่าจะใช้แบบนี้ได้ใช้แบบนี้ไม่ได้ใช้ที่นี่ไม่ได้ใช้อย่างนี้ไม่ได้หรือว่าจะต้องมีการแบบแลกเปลี่ยนทางการค้าอะไรแบบนี้นะซึ่งความสัมพันธ์แบบ proof of weapon เรียกว่าความสัมพันธ์รักกันด้วยหัวกระสุนเนี่ยนะคะมันก็มีแบ่งประเภทด้วยค่ะประเภทแรกเลยก็คือประเภทของประเทศที่อยู่เป็นแบบแนวป้องกันขั้วตรงข้ามโดยตรงของสหรัฐอเมริกาค่ะขั้วตรงข้ามของอเมริกาก็มีจีนรัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนืออะไรแบบนี้ซึ่งเราจะเห็นนะคะว่าญี่ปุ่นคือแนวป้องกันเต็มๆเลยนี่คือประเภทที่1สหรัฐอเมริกาก็เลยมีทั้งฐานทัพมีทั้งอาวุธนะคะไล่ยาวที่ญี่ปุ่นไปแบบยาวเลยตั้งแต่เมนแลนด์ไปจนถึงเกาะเล็กเกาะน้อยยาวจนไปถึงสิงคโปร์ค่ะท่าเรือชางจี Naval Base หรืออย่างยูเครนก็ใช่เป็นประเทศแนวป้องกันนะคะเพราะว่าอเมริกาขายอาวุธให้ยูเครนเพื่อที่จะป้องกันรัสเซียหรือว่าขายอาวุธให้อิรักกับ UAE เพื่อที่จะป้องกันอิหร่านอะไรแบบนี้แล้วก็ความสัมพันธ์แบบที่2คือความสัมพันธ์กับยุโรปคือเป็นเพื่อนร่วมรบโซนนี้ก็จะได้ซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกาเรียกว่าเยอะหน่อยหรือว่าไฮเทคโนโลยีกว่าเพราะว่าโซนยุโรปเนี่ยคือสมาชิกนาโตเนาะเป็นเหมือนแบบว่าความสัมพันธ์หัวกระสุนประเภทที่เกี่ยวก้อยว่าเราจะร่วมสู้รบไปด้วยกันนะซ้อมรบไปด้วยกันเราจะปกป้องงานงุนงี้ไปด้วยกันแต่ทุกวันนี้ก็คือเตรียมตัวแหกอกแต่ทุกวันนี้ก็คือเตรียมตัวแหกอกกันอยู่หึ่มๆประมาณนึงและความสัมพันธ์หัวกระสุนประเภทที่3นะคะก็คือเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาอย่างเช่นอเมริกาจะต้องขายอาวุธให้กับซาอุดิอาระเบียแบบให้การสนับสนุนทางการทหารอะไรเต็มที่เลยใช่ไหมเพราะว่าสหรัฐอเมริกาต้องการจะปกป้องทรัพยากรน้ำมันค่ะหรืออย่างสหรัฐอเมริกาขายอาวุธให้ไต้หวันอะไรแบบนี้ก็ต้องการที่จะป้องกัน TSMC อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของไต้หวันนั่นแหละถ้าอย่างนั้นถามว่า
แล้วทำไมทั้งโลกถ้าอยากได้อาวุธสงครามต้องไปง้ออเมริกาต้องไปซื้อจากอเมริกาด้วยอะเอาจริงๆในอดีตช่วงปลายปี 1,800 ถึง 1,900 เนี่ยอาวุธสงครามหรือปืนอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะค้าขายกันอย่างเสรีนะคะตอนนั้นใครๆที่แบบเป็นพ่อค้าอาวุธคือรวยกันทั้งหมดเพราะว่าช่วงนั้นมันป๊อปปูล่ามากค่ะตอนที่ปืนมันเพิ่งกำเนิดขึ้นมานะคะเขาก็ขายปืนแล้วมันก็กำเนิดเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะซึ่งไอผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าปืนเนี่ยนะคะหรือว่าอาวุธสงครามเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแบบดีมากๆดีจนสยดสยองเลยค่ะเพราะว่าผลงานของความคุณภาพดีของปืนที่ค้าขายกันอย่างเสรีนะคะคือจำนวนผู้เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเสียชีวิตกันไปทั้งหมด20 ล้านคนบาดเจ็บอีก21 ล้านคนในจำนวนนั้นมีทั้งทหารและพลเรือนคือผู้หญิงผู้ชายลูกเล็กเด็กแดงโดนหมดพอหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยทุกคนก็เลยตระหนักทั้งโลกเลยนะคะก็เลยแบบตระหนักขึ้นมาว่าอุ๊ยการค้าปืนอย่างเสรีนี่ไม่ใช่ละมันจะนำพาหายนะมาสู่โลกเพราะฉะนั้นมันต้องมีการควบคุมรัฐบาลก็เลยเข้ามาควบคุมรัฐบาลที่ว่าคือรัฐบาลสหรัฐอเมริกาค่ะหลังจากนั้นอาวุธก็เลยไม่ได้สามารถขายแบบเสรีได้นะคะถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อขายอาวุธเนี่ยจะต้องได้รับการรับรองจากรัฐบาลก่อนซึ่งหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็จะเห็นว่าใช่ประเทศที่ส่งออกอาวุธสงครามมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนสหรัฐอเมริกาค่ะและยิ่งตอนนั้นอะเพิ่งจบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งใช่ป่ะถึงแม้ว่าสงครามมันจะจบอะแต่ทุกคนก็ระแวงแหละว่าแบบเฮ้ยฉันต้องมีกองทัพฉันต้องมีความมั่นคงมีอาวุธเป็นของตัวเองนะและยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าไอ้บ้านข้างๆมันมีปืนแล้วอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยมีปืนมีกองทัพบ้านข้างๆมีบ้านฉันไม่มีได้หรอไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยจะอยากได้อาวุธสงครามนะคะก็เลยจะต้องไปขออนุมัติจากรัฐบาลค่ะมันก็เลยทำให้ตอนนั้นต่อให้มีเงินนะเรียกว่ามีแค่เงินซื้ออาวุธสงครามไม่ได้ค่ะต้องยอมรับเงื่อนไขของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาด้วยถึงจะซื้ออาวุธสงครามได้มันก็เลยทำให้อาวุธสงครามของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะกลายเป็นตัวแทนของสายสัมพันธ์ของความจงรักภักดีของความมีอำนาจแล้วก็การเป็นพันธมิตรต่อสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นมาเป็น Proof of Weapon Network แต่ Proof of Weapon มันไม่ได้จบแค่ที่อาวุธที่เป็น physical จับต้องได้นะคะมันยังมีเงินด้วยค่ะเงินเป็นanotherอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาเลยค่ะเงินที่เรียกว่าดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละซึ่งตั้งแต่จบสงครามโลกครั้งที่2นะคะมันก็เกิดเป็นแบบ Bretton Woods Agreement อะไรใดๆขึ้นมาว่าเงินดอลลาร์นะจะต้องค้ำด้วยทองคำเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเงินดอลลาร์ก็จะไปค้ำสกุลเงินต่างๆทั่วโลกอะไรใดๆก็ว่าไปหลังจากนั้นก็แบบเอาทองคำออกทองคำออกจากดอลลาร์แต่ดอลลาร์ยังค้ำสกุลเงินอื่นในโลกอยู่นะแปลว่าทุกค่าเงินในโลก100 กว่าสกุลเงินเนี่ยค่ะผูกกับดอลลาร์สหรัฐหมดเลยแล้วสหรัฐอเมริกานะคะเขาก็ยังแบบทำให้อำนาจของเขามันแบบมั่นคงมากขึ้นโดยการที่ไปทำสัญญาปิโตรดอลลาร์กับซาอุดิอาระเบียค่ะเพื่อที่ว่าไม่ว่าประเทศใดในโลกนะถ้าคุณต้องการน้ำมันถ้าคุณต้องการพลังงานคุณจะต้องซื้อมันด้วยดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นด้วยวิธีทั้งหมดนี้นะคะเท่ากับว่าสหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จในการบังคับให้ทั่วโลกทุกคนเลยมีความต้องการดอลลาร์แบบมากขึ้นแบบยาวๆด้วยทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าใครอยากได้น้ำมันใครอยากซื้อขายพลังงานหรือแม้แต่การอยากค้าขายกันข้ามชาติมันก็จะต้องซื้อขายด้วยดอลลาร์สหรัฐไม่กดมันก็เหมือนกลายเป็นกฎไปเลยและพอทุกคนจะต้องถือเงินดอลลาร์สหรัฐเอาไว้ใช่ปะมันก็เหมือนกับยกอำนาจให้กับประเทศที่เป็นเจ้าของดอลลาร์สหรัฐก็คือสหรัฐอเมริกาค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเป็นเด็กดีของอเมริกานะคะทำตามกฎก็จะได้รับรางวัลแหละยกตัวอย่างเช่นหลาย10 ปีที่ผ่านมาหุ้นสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ย S&P 500อย่างเงี้ยทำผลตอบแทนได้ดีเลยถ้าเกิดว่าใครถือสินทรัพย์อยู่ข้างเดียวกันกับสหรัฐอเมริกาก็จะได้รับผลตอบแทนอย่างเช่น S&P 500ที่บอกไปว่าผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 10% นะมันเลิศมากเลยค่ะมันก็จะทำให้คุณแบบก็รวยได้ง่ายขึ้นไงแล้วก็จะสามารถเกษียณได้อย่างมีความสุขนั่นแหละรางวัลที่เขาให้แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำตามกฎเป็นเด็กดื้อคุณฝ่าฝืนกฎการเงินของสหรัฐอเมริกาโดนตีแน่ซึ่งวิธีที่สหรัฐอเมริกาจะใช้ดอลลาร์ตีเนี่ยนะคะ
หลากหลายค่ะเช่นแซงชั่นคว่ำบาตรไม่ต้องมาซื้อขายกับอเมริกาเลยนะไม่ต้องมาทำธุรกรรมการเงินกับอเมริกาเลยหรือว่าขึ้น tariff อันนี้ทุกคนก็รู้ดีโดนกันทั้งโลกไปแล้วเนาะแบบขึ้นภาษีกีดกันการค้าเลยไม่ให้คนอเมริกาอยากซื้อของบ้านเธอเลยอะไรเงี้ยหรือว่า freeze asset ค่ะยึดทรัพย์สินที่อยู่ในระบบ SWIFT ไปเลยแบบที่รัสเซียโดนไป300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมคะอย่างที่บอกไปว่าถ้าใครได้ถือสินทรัพย์ฝั่งของคนชนะมันจะมีโอกาสรวยมากกว่าอย่างเช่นใครก็ตามที่ถือสินทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาหลาย10 ปีที่ผ่านมามันทำ performance ได้ดีถามว่ามันเป็นเพราะว่าบริษัทสหรัฐอเมริกามีคุณภาพอะไรยังไงจริงไหมคำตอบก็คือใช่แต่ถามว่าเป็นเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเขาคือคนที่เป็นเบอร์หนึ่งในการคุมอำนาจคุมกฎของโลกใบนี้ใช่ด้วยไหมคำตอบก็คือใช่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคำว่าหูจะครองโลกกันไปทำไมครองโลกมันไม่ใช่แค่อำนาจบ้าๆไงครองโลกเนี่ยมันหมายถึงเงินนะคะซึ่งสหรัฐอเมริกาจริงๆแล้วเขาก็มีความพยายามในการที่จะดำรงและก็รักษาอำนาจและเงินของเขามาตลอดนะคะแต่ระบบหนึ่งที่สหรัฐอเมริกากว่าจะรู้ตัวก็ช้าไปแล้วว่าทำพลาดไปก็คือระบบที่เรียกว่า globalization ค่ะระบบนี้เนี่ยนะถ้าอเมริกาไม่ได้ผลักดันให้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่มีคนที่มาสูสีอำนาจกับสหรัฐอเมริกาได้เลยเช่นจีนอาจจะไม่ได้เป็นโรงงานของโลกอาจจะไม่ได้สามารถสร้างทุนได้หนาขนาดนี้ถ้าจีนไม่ได้สามารถเข้า World Trade Organization WTO ได้ตั้งแต่ปี 2000 ญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้เป็นประเทศที่สามารถปล่อยกู้มากมายมหาศาลให้โลกใบนี้เหยียบดอกเบี้ยเอาไว้ต่ำศูนย์ได้เลยตลอด20 ปีที่ผ่านมายุโรปอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าแห่งอุตสาหกรรมยานยนต์ BMW Volkswagen หรือว่าฝรั่งเศสอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าแห่งความสินค้า Luxury ที่แบบขายทำเงินไปทั่วโลกขนาดนี้เพราะในหลักการของ globalization เนี่ยมันอยู่ที่ว่าใครเก่งอะไรใครมีทรัพยากรอะไรก็ผลิตอย่างนั้นเพื่อที่จะสามารถทำให้มี productivity ที่ดีที่สุดมีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำที่สุดซึ่งวิธีนี้ข้อเสียโดยตรงกับสหรัฐอเมริกาเลยนะมันจะเป็นข้อเสียสำหรับชนชั้นแรงงานในสหรัฐอเมริกาค่ะเพราะมันเท่ากับส่งงานทั้งหมดในสหรัฐอเมริกาโยนออกไปนอกประเทศให้หมดเลยมันก็เลยเคยมีปัญหานะคะว่าแรงงานในสหรัฐอเมริกาเนี่ยสูญเสียงานกันเป็นหลักหลายล้านคนเลยมันก็เลยทำให้บทบาทหลักๆของสหรัฐอเมริกาต่อโลกใบนี้คือเป็นผู้บริโภคส่วน products ของสหรัฐอเมริกาคือที่ส่งออกคิดก่อนเงินเฟ้อไม่ได้มีแค่นั้นดิเทคโนโลยีค่ะเทคโนโลยีใช่ซึ่งถามว่าไอ้ระบบ globalization เนี่ยมันดีไหมทุกคนตอบตามใจตัวเองได้เลยว่าหลาย10 ปีที่ผ่านมาก่อนที่มันจะบึ้มกันตอนนี้ชอบไหมความ globalization อันนี้ตอบตามใจชอบนะไม่มีถูกไม่มีผิดแต่ที่แน่ๆคืออเมริกาไม่ชอบแล้วแหละตอนเนี้ยและอเมริกาก็กำลังเรียกคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพลาดไปกลับเข้ามาในสหรัฐอเมริกาค่ะแต่ปัญหาก็คือคนอื่นเขาชอบไหมที่อเมริกาจะเรียกคืนทุกอย่างกลับไปตอนเนี้ยมันก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นค่ะตอนนี้นะคะสหรัฐอเมริกาเขาก็เลยเหลือแค่ไม่กี่วิธีเลยนะคะในการที่จะรักษากฎอำนาจและเงินที่เขาคิดว่าควรจะเป็นของเขาเอาไว้ได้นั่นก็คือไม่เชิงว่าแค่ทำสงครามแต่มันคือการทำสงครามไปเรื่อยๆค่ะซึ่งมันไม่มีใครชอบหรอกและหลายปีมานี้เนี่ยนะมันมีกลุ่มอำนาจที่รวมตัวกันเพื่อที่จะต่อต้านความ Proof of Weapon Network ของสหรัฐอเมริกาที่ชัดเจนมากๆกลุ่มหนึ่งก็คือ BRICS ใครบราซิลรัสเซียอินเดียไชน่าเซาท์แอฟริกาและตอนนี้คือ plus เยอะมากส่วนตอนนี้แม้กระทั่งยุโรปที่ไม่ได้อยู่ใน BRICS ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าการที่จะต้องพึ่งพากองทัพต่างชาติใช่ NATO เขาไม่ได้แบบมี power ในกองทัพเต็มไม้เต็มมือของตัวเองนะส่วนหนึ่งคือเขาพึ่งพาอเมริกาเยอะมากอยู่นะมันคือความเสี่ยงหรือการที่ยุโรปเขารู้แล้วตอนนี้ว่าการพึ่งพาพลังงานจากต่างชาติคืออย่างเยอรมันพึ่งพาพลังงานราคาถูกจากรัสเซียมาเนิ่นนานมากมันก็เป็นความเสี่ยงค่ะเพราะว่าวันที่สหรัฐอเมริกาบอกว่าพันธมิตรอเมริกาต้องแซงชั่นไม่ซื้อน้ำมันรัสเซียยุโรปเป๋เลยนะคะโดยเฉพาะเยอรมนีซึ่งตอนนั้นก็คือกลายเป็น stick man of Europe จนถึงตอนนี้
ยังไม่ฟื้นเล่ามาถึงตรงนี้นะคะจะบอกว่าถ้าเราอยากจะดูความแบบสงครามให้ออกเนี่ยพูดเลยว่าเราต้องดูให้ออกด้วยว่าผู้เล่นเนี่ย players ในกระดานเนี้ยมันมีใครบ้างถ้าจะบอกว่าผู้เล่นแบ่งเป็นชื่อประเทศเลยไหมอันนี้มันจะเลเยอร์หนึ่งไปหน่อยมันจะแบบตื้นไปเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคำว่าผู้เล่นเนี่ยมันอาจจะแบ่งเป็นประเภทตามทรัพยากรที่เขาถืออยู่ในมือที่ทำให้เขามีอำนาจก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นใช่ผู้เล่นเนี่ยแบ่งตามชื่อประเทศก็ได้แต่ถ้าจะให้มันซับซ้อนอีกหน่อยเราจะไปถึงผู้เล่นในเลเยอร์2ค่ะซึ่งทรายเนี่ยแบ่งผู้เล่นในเลเยอร์2ออกเป็น3กลุ่มตามทรัพยากรที่เขามีอยู่ในมืออย่างมหาศาลค่ะเลเยอร์ที่1คือกลุ่มที่เป็นยอดสุดของห่วงโซ่อาหารคือคนที่ manage เงินเยอะที่สุดในโลกนั่นก็คือ3บริษัท3ใบเถาที่เรารู้จักกันดี BlackRock Vanguard State Street ค่ะข้อมูลจากต้นปี 2025 นะคะ3บริษัทที่ว่ามาเนี่ยนะ BlackRock manage สินทรัพย์จัดการสินทรัพย์อยู่ทั้งหมด 11.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ Vanguard บริหารสินทรัพย์อยู่ 10.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ State Street บริหารสินทรัพย์อยู่ 3.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐรวมกันก็ปาเข้าไป 25.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐไม่มีใครได้บริหารเงินเยอะกว่า3บริษัทนี้รวมกันอีกแล้วค่ะและที่เห็นในชาร์ตนี้ที่ข้าม Fidelity ไปเพราะว่า Fidelity เป็นของ BlackRock แล้วก็ที่ข้าม UBS ไปเพราะว่า UBS เขาเป็นธนาคารเป็นอีกแคตตากรีหนึ่งซึ่งที่พูดถึงแค่3บริษัทเพราะว่าเป็นบริษัทที่เป็น holding company ค่ะเขาถือหุ้นของบริษัทอื่นๆในโลกนะคะแบบถือหุ้นแม่หุ้นลูกหุ้นอะไรอย่างนี้กันนะคะหน้าตาแบบนี้เลยคือเรียกว่าแบรนด์ใหญ่แบรนด์ที่เราใช้กันทั้งหมดทั้งมวลในโลกเนี้ยโยงขึ้นไปก็คือ3บริษัทนี้ถืออยู่แทบจะทั้งหมดเลยซึ่งความเงินมากเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอำนาจขนาดนั้นแต่เขาดันถือหุ้นมากด้วยไงคะนั่นแหละที่ทำให้มันมีอำนาจมากๆเพราะว่าเงินที่เขาบริหารอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เงินของเขาด้วยซ้ำค่ะมันเป็นเงินของนักลงทุนทั่วๆไปแม้กระทั่งเราอาจจะมีส่วนอยู่ในนั้นด้วยก็ได้นะถ้าเราไปลงทุนในกองทุนอะไรใดๆก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการที่เราไปซื้อหุ้นในกองทุนเนี่ยโอเคเราก็ได้สินทรัพย์มาเราก็ได้ถือกองทุนใช่ปะแต่เราไม่ได้อะไรรู้ปะคือเราไม่ได้อำนาจในการเข้าไปมีส่วนโหวตในฐานะสิทธิของผู้ถือหุ้นไงแต่3บริษัทนั้นอะคือเขาได้ไปเต็มๆคือคนทั้งโลกคิดดูคนทั้งโลกเอาขึ้นภาพให้ดูอีกทีนึงไอ้ภาพแบรนด์ทั้งโลกเนี่ยที่เขาถืออยู่อะแล้วถ้าคนทุกคนในโลกเนี้ยซื้อหุ้นผ่านกองทุนก็เท่ากับยกสิทธิในการโหวตในฐานะผู้ถือหุ้นให้กับผู้จัดการกองทุนค่ะและผู้จัดการกองทุนที่แบบอยู่บนสุดก็คือ3บริษัทนั้นใช่ไหมคะเท่ากับว่า3บริษัทนั้นคือคนที่มีอำนาจในการโหวตทิศทางของบริษัทใหญ่ในโลกให้ไปทางที่เขาต้องการได้เลยโหวตได้เลยอยากให้ใครมาบริหารใช่มันก็เลยทำให้3บริษัทเนี้ยอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารมนุษยชาติไม่ใช่เพราะว่าแค่เงินเยอะแต่เขามีอำนาจในการชี้ซ้ายชี้ขวาแบบลึกซึ้งสุดๆไปเลยแล้วก็อีกกระดานหนึ่งอันนี้เป็นย่อยลงไปในสับเซตของ Player 1อาจจะเป็นพวกที่เป็นธนาคารอันนี้ที่จะต้องพูดถึงจริงๆมันมีอีกหลายเวทีย่อยแต่เวทีเนี้ยอยากพูดถึงเพราะว่ามันเป็นเวทีของระหว่างธนาคารที่เป็นตัวแทนของเงินเฟียตของรัฐบาลกับคริปโตซึ่งไอ้ศึกย่อยเวทีนี้เนี่ยคิดว่ามีสายคริปโตจำนวนมากอยู่ที่เกาะขอบรอลุ้นอยู่ค่ะซึ่งเกมนี้นะเรามองได้เลยว่าคริปโตเนี่ยจะเกิดสักทีหรือจะชนะสักทีเนี่ยมันต้องดูจากอะไรเพราะว่าอย่าลืมนะว่าคริปโตยังไงเนี่ยธนาคารเขามองคริปโตเป็นภัยคุกคามโดยตรงกับเงินเฟียตอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอะไรข้อหนึ่งเลยนะพูดแบบโลกสวยๆเลยนะยกตัวอย่างบิตคอยเงินเฟียตกับบิตคอยบิตคอยมันโปร่งใสเกินไปมันยุติธรรมเกินไปมันความยุติธรรมเนี้ยเงินเฟียตมันสู้อะไรไม่ได้เลย
และถ้าพูดถึงผลตอบแทนไม่ใช่แค่ Bitcoin stable coin ก็ได้stable coin เนี่ยถ้าไม่มีกฎมาครอบนะ stable coin สามารถที่จะให้ดอกเบี้ยได้สูงแบบ 5% สบายๆเลยในขณะที่เงินเฟียสเงินที่ฝากอยู่ในธนาคารให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ 1.25 เอาอะไรมาสู้ซึ่งถ้าพูดออกมาแค่นี้เนี่ยโดยธรรมชาติแล้วตามหลักเศรษฐศาสตร์นะคนจะวิ่งเข้าหาเงินที่มันมีคุณภาพมากกว่าเสมอแต่ที่คริปโตมันไม่เกิดมันไม่ชนะสักทีเนี่ยเพราะว่าปริมาณเงินฝั่งคริปโตเนี่ยมันยังสู้ฝั่งเงินเฟียดของรัฐบาลไม่ได้ไงคะตราบใดที่ฝั่งที่เรียกว่าธนาคารรัฐบาลเฟียดมันยังมีเงินมากกว่าคริปโตอาจจะเกิดแต่เกิดได้ไม่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นสายคริปโตแล้วเกาะขอบรอดูอยู่นะก็รอดูไปค่ะว่าวันใดก็ตามที่มีเทคโนโลยีหรือมีนโยบายหรือมีข้อกำหนดอะไรใดๆที่ทำให้เงินมันไหลเข้าฝั่งคริปโตมากกว่าฝั่งธนาคารวันนั้นแหละคริปโตชนะแต่จะเกิดขึ้นหรือเปล่าอันเนี้ยไม่รู้เพลเยอร์ที่2คือประเทศใดก็ตามที่มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในมือค่ะยิ่งมีมากก็ยิ่งมีอำนาจมากจากข้อมูลของ ICANN นะคะโลกเราตอนนี้มีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ทั้งหมด 12,331 ลูกคนที่มีมากที่สุดคือรัสเซียรองลงมาคือสหรัฐอเมริกาอันดับ3คือประเทศจีนแล้วก็ลองลงมาตามรูปนี้เลยซึ่งกลุ่มประเทศพวกนี้นะคะเขามีชื่อเรียกทางการทหารด้วยว่าประเทศเทียร์วันถามว่าอำนาจเขาเป็นยังไงอธิบายไม่ยากนะคะเขามีปากมีเสียงมีอำนาจในการเจรจาเพราะเขามีหัวรบนิวเคลียร์ไงเธอแค่นั้นแหละส่วนเพลเยอร์ที่3อันนี้น่าสนใจเพราะตำแหน่งเพลเยอร์ที่3เนี่ยมันยังไม่แน่มันยังไม่ชัดว่าแบบเป็นใครมันคือตำแหน่งที่จีนกับอเมริกากำลังแย่งกันแบบดุเด็ดเผ็ดมันคือเทคโนโลยีค่ะคนที่กำเทคโนโลยีเอาไว้ในมือได้แบบล้ำที่สุดมากที่สุดคนนั้นมีอำนาจในการครองโลกซึ่งกลุ่มนี้ในวันที่มันยังไม่ฟันธงว่าแบบเป็นใครเนี่ยนะคะเอาจริงๆเขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่มีเงินมากที่สุดในโลกไม่ต้องมีนิวเคลียร์มากที่สุดในโลกและพร้อมที่จะ play along ไปกับเพลเยอร์ที่1และ2อย่างแบบรักกันด้วยแล้วพวกเทคโนโลยีเนี่ยนะคะเขาจะมีอำนาจมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะวันนี้ที่ระบบที่เรียกว่า globalization มันพังคือแต่ละประเทศเริ่มที่จะแบบยึดทุกอย่างเข้าหาเอาไว้ในตัวเองผูกเอาไว้กับตัวเองไม่พึ่งพาใครก็เลยทำให้อย่างประเทศจีนเนี่ยนะคะเขามีความพยายามที่จะผูกขาดประชาชนให้อยู่ในประเทศเขาเนี่ยหนักมากยิ่งขึ้นเช่นจีนควบคุมประชาชน 1,400 ล้านคนของเขาโดยการใช้ Digital IDsใช้ social credit score ก็คือตัดเกรดประชาชนเลยซึ่งถามว่าตำแหน่งแบบเทคโนโลยีในจีนใครได้ Tencent ค่ะไปนอนดูคลิป Tencent 3 คลิปยาวๆกันได้เลยหรืออย่างที่สหรัฐอเมริกาเขาก็มีอะไรประมาณนี้ชื่อบริษัท Palantir คือเขาสามารถที่จะอย่างรู้อนาคตคือคาดเดาอนาคตได้ค่อนข้างแม่นยำแล้วก็จะทำให้พวกบริษัทต่างๆที่ใช้ Palantir เนี่ยนะคะเขารู้จักคุณดีกว่าตัวคุณเองอีกไปนอนดูคลิป Palantir ได้อีกคลิปหนึ่งนอกจากนี้นะคะในเทรนด์ที่กำลังจะมาถึงก็ยังเป็นเทรนด์ของพวก automation robotics ที่จะเป็นร่างของ AI ซึ่งมันจะมาแบบมันไม่ใช่แค่หุ่นยนต์น่ากลัวแบบที่เราเคยเห็นในหนังไซไฟสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้น่ารักตะมุตะมิมีแล้วถามว่ามนุษย์จะห้ามใจไม่ใช้พวกนี้ได้ไหมบอกเลยว่าไม่ได้มันคงมีบางคนทำได้แต่คนส่วนใหญ่ไม่น่าได้และทั้งหมดที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมันคือแนวโน้มของทิศทางที่เงินมันจะไหลไปทางแก๊งที่เรียกว่าเทคโนโลยีค่ะและพวกเขารอได้และยิ่งเงินทุนไหลมาทางเขามากเท่าไหร่อำนาจของเขาก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าอยากจะรู้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยที่บอกว่า play along ได้ทั้งกับ player 1 player 2เขาจะ play along กับใครเขาไม่ได้สนใจหรอกค่ะว่าคุณจะเป็นผู้นำประเทศไหนเขาสนใจแค่ว่าคุณมีเงินทุนมากขนาดไหนที่จะไหลเข้ามาในฝั่งนี้มากกว่าแค่นั้นเลยนี่ก็คือเหตุผลที่จะบอกว่าเนี่ยในการที่เราจะดูว่าเกมนี้มันเล่นยังไงสงครามนี้มันเป็นยังไงมันไม่ใช่แค่ดูว่าแบบ
player คือชื่อประเทศแค่นั้น เพราะว่ามันยังมีอีกเลเยอร์หนึ่งว่า players คือคนที่มีอำนาจในการถือเงิน ถือนิวเคลียร์ แล้วก็ถือเทคโนโลยี สุดท้ายแล้วคลิปนี้บอกอะไรใช่ไหมคะ ก็คือจะบอกแค่นั้นแหละค่ะว่า เราจะต้องพยายามคาดการณ์ให้ออกว่า เฮ้ย เขาสู้กันใครจะชนะ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ถือสินทรัพย์ของคนที่ชนะรวยง่ายสุดค่ะ